ผู้ไม่สำคัญมั่นหมายแล้วไม่เกิดนันทิดูก่อนภิกขุทั้งหลายฝ่ายภิกขุใดเป็นพระอรหันต์ผู้มีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วมีกิจที่ต้องทำสำเร็จแล้วมีภาระอันปลงลงแล้วมีประโยชน์ของตนอันตามบรรลุถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นไปรอบแล้วเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบภิกขุแม้นั้นย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งดินโดยความเป็นดินครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งดินโดยความเป็นดินแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งดินย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในดินย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นดินย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าดินของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งดินข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งน้ำโดยความเป็นน้ำครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งน้ำโดยความเป็นน้ำแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งน้ำย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในน้ำย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นน้ำย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าน้ำของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งน้ำข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งไฟโดยความเป็นไฟครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งไฟโดยความเป็นไฟแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งไฟย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในไฟย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นไฟย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าไฟของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งไฟข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งลมโดยความเป็นลมครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งลมโดยความเป็นลมแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งลมย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในลมย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นลมย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าลมของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งลมข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลายครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลายแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในภูตสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าภูตสัตว์ทั้งหลายของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งเทพทั้งหลายโดยความเป็นเทพทั้งหลายครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งเทพทั้งหลายโดยความเป็นเทพทั้งหลายแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งเทพทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในเทพทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเทพทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าเทพทั้งหลายของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งเทพทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งประชาบดีโดยความเป็นประชาบดีครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งประชาบดีโดยความเป็นประชาบดีแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งประชาบดีย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในประชาบดีย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นประชาบดีย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าประชาบดีของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งประชาบดีข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งพรหมโดยความเป็นพรหมครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งพรหมโดยความเป็นพรหมแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งพรหมย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในพรหมย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นพรหมย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าพรหมของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งพรหมข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่า
ความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งอาภัสรพรหมทั้งหลายโดยความเป็นอาภัสรพรหมทั้งหลายครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งอาภัสรพรหมทั้งหลายโดยความเป็นอาภัสรพรหมทั้งหลายแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งอาภัสรพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในอาภัสรพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอาภัสรพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าอาภัสรพรหมทั้งหลายของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งอาภัสรพรหมทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งสุภกินนหพรหมทั้งหลายโดยความเป็นสุภกินนหพรหมทั้งหลายครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งสุภกินนหพรหมทั้งหลายโดยความเป็นสุภกินนหพรหมทั้งหลายแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งสุภกินนหพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในสุภกินนหพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสุภกินนหพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าสุภกินนหพรหมทั้งหลายของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งสุภกินนหพรหมทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งเวหัพพละพรหมทั้งหลายโดยความเป็นเวหัพพละพรหมทั้งหลายครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งเวหัพพละพรหมทั้งหลายโดยความเป็นเวหัพพละพรหมทั้งหลายแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งเวหัพพละพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในเวหัพพละพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเวหัพพละพรหมทั้งหลายย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าเวหัพพละพรหมทั้งหลายของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งเวหัพพละพรหมทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งอภิภูโดยความเป็นอภิภูครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งอภิภูโดยความเป็นอภิภูแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งอภิภูย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในอภิภูย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอภิภูย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าอภิภูของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งอภิภูข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งอากาสานัญจายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในอากาสานัญจายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าอากาสานัญจายตนะของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งอากาสานัญจายตนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งวิญญาณัญจายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในวิญญาณัญจายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าวิญญาณัญจายตนะของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งวิญญาณัญจายตนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งอากินจัญญายตนะโดยความเป็นอากินจัญญายตนะครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งอากินจัญญายตนะโดยความเป็นอากินจัญญายตนะแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งอากินจัญญายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในอากินจัญญายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอากินจัญญายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าอากินจัญญายตนะของเรา
ย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งอากินจัญญายตนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในเนวสัญญานาสัญญายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งรูปที่เห็นแล้วโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้วครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งรูปที่เห็นแล้วโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งรูปที่เห็นแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในรูปที่เห็นแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่ารูปที่เห็นแล้วของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งรูปที่เห็นแล้วข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้วครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในเสียงที่ได้ฟังแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าเสียงที่ได้ฟังแล้วของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้วครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในสิ่งที่รู้สึกแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งที่รู้สึกแล้วของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้วครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในสิ่งที่รู้แจ้งแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งที่รู้แจ้งแล้วของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งเอกภาวะโดยความเป็นเอกภาวะครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งเอกภาวะโดยความเป็นเอกภาวะแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งเอกภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในเอกภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเอกภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าเอกภาวะของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งเอกภาวะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งนานาภาวะโดยความเป็นนานาภาวะครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งนานาภาวะโดยความเป็นนานาภาวะแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนานาภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในนานาภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนานาภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่านานาภาวะของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งนานาภาวะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะ
ย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งสัพพภาวะโดยความเป็นสัพพภาวะครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งสัพพภาวะโดยความเป็นสัพพภาวะแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งสัพพภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในสัพพภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสัพพภาวะย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่าสัพพภาวะของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งสัพพภาวะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้วย่อมมีแก่พระขีณาสพนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานครั้นรู้ชัดแจ้งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้วย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานย่อมไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานย่อมไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานย่อมไม่สำคัญมั่นหมายว่านิพพานของเราย่อมไม่เพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าความเป็นผู้มีโมหะไปปราดแล้ว